ก็จะขอสอบถามเรื่องลี้ลับมั่งนะคะอ๋อต้องให้จันทวันแล้วลี้ลับแต่ถ้าของลับมาคุยกับกูได้ค่ะคือเพื่อนหนูอะค่ะคือพ่อแม่หรือเพื่อนหนูเนี่ยตอนแรกไม่เชื่อเรื่องพวกวิญญาณหรือพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วมันมีประเด็นที่ว่าแม่เขาอยู่ดีอะค่ะเขาล้มลงแล้วเขาเหมือนโดนของเขาไปหาวัดหรือไปที่ต่างๆแล้วก็ไปโรงพยาบาลตรวจสอบแล้วก็คือไม่มีสาเหตุอะค่ะอยู่ดีๆก็คือไม่อยากทำบุญซื้อไปทำบุญบ่อยมากแล้วก็ไม่ทำงานบ้านไม่พูดกับใครไม่กินข้าวคือตอนนี้เขาเหมือนกับจะเป็นกระดูกแล้วอะค่ะภายใน2 เดือนนะคะจากที่คนปกติ2-3 เดือนประมาณปีใหม่อะค่ะหนูก็เลยแบบปกติอะหนูจะไม่ค่อยช่วยใครเพราะว่ามันค่อนข้างยากเกินกว่าความสามารถและสติปัญญาค่ะหนูก็เลยแบบหนูยุ่งก็ได้เพราะว่าเป็นเพื่อนที่เจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยนั่งสมาธิอะค่ะโดยปกติอะค่ะตอนหนูนั่งสมาธิหรือกำหนดช่วยเหลือใครอะค่ะมันจะมีอยู่3 ตัวซึ่งมันยากหนูก็เลยไม่อยากช่วยใครมันจะมีจิตเราจิตกิเลสแล้วก็จิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะทั้งหมด3 อย่างแล้ว3 อย่างนี้ตอนแรกหนูตั้งสมาธิให้เจอท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านไม่มาหนูก็ตกใจค่ะเพราะว่าพญานาคมาแทนแต่หนูไม่เข้าใจว่ามาทำไมอย่างเงี้ยคือหนูไม่มีความสามารถหนูก็ไม่เข้าใจหนูก็แบบแต่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับพญานาคแล้วก็มีพระพิฆเนศอะไรเงี้ยหนูเห็นแค่นั้นหนูก็งงอะค่ะหนูก็เลยไม่เป็นไรงั้นหนูก็กลับไปช่วยเราก็งงเหมือนกันค่ะหนูก็ไม่เข้าใจค่ะหนูก็เลยกลับไปช่วยเพื่อนที่บ้านเพื่อนนะคะหนูเลยรู้แล้วว่าทำไมถึงเป็นพญานาคเพื่อนเขาวาดพญานาคอะค่ะไว้ที่กระแพงเท่าตัวแล้วเพื่อนเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาวาดยังไงแล้วเขาก็ถ้าไม่สนิทจริงอ่ะเขาก็ไม่อยากให้เจอบ้านหรือเล่าเรื่องพวกนี้แล้วก็อาจจะโอเคมันตรงกันลิงก์กันอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยว่าไปช่วยแม่คุยกับแม่เขาอย่างเงี้ยค่ะให้เขาคลายขึ้นคือเอาธรรมะของอาจารย์นะคะไปบอกเขาก็ดีขึ้นก็เลยจะถามอาจารย์ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงไหมแล้วเราสามารถช่วยเขาได้ไหมแล้วไอ้จิตที่เราว่าทั้งหมด3 ดวงเนี้ยค่ะที่เราเห็นนะคะซึ่งมันมโนไหมหรือว่ามันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเผื่อมีใครเคยมาปรึกษาพระอาจารย์นะคะแล้วจะช่วยเขาได้ไหมคำถามคือจะช่วยเขาได้ไหมแล้วมันเป็นจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะคำถามก็คือสิ่งเหล่านี้มีจริงไหมเนาะมันมีหลายอย่างในโลกวันนี้ที่เราไม่สามารถไปรู้ได้นะทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยในตัวบางอย่างมันก็ไม่รู้จะอธิบายกันยังไงนะมันต้องเป็นเองเหมือนเขาถามเรื่องพุทธคุณอย่างเงี้ยนะเรื่องพุทธคุณที่เขาถามอย่างเงี้ยนะเรื่องพุทธคุณมันจะอธิบายกันยังไงล่ะทีนี้แต่คนที่มีประสบการณ์นะเหมือนพ่อน้องมิ้นเล่าให้ฟังบอกว่าไปรับราชการอยู่แถวน้ำโขงนะลงจากรถไปปุ๊บไปเจอพระรูปหนึ่งเอาเลยท่านรออยู่ท่านก็บอกว่าก้มลงมอบลงว่าตามว่าอย่างนั้นอะไรนะ2 ลูกแก้วกูผู้ชนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วท่านก็บอกว่าอีกอาทิตย์หน้านะจะมีคนยิงกันมึงจะรอดว่าอย่างนั้นได้เจอเหตุการณ์นั้นกับตัวเองอย่างเงี้ยต้องถามพ่อน้องมิ้นดูแล้วก็ไปประสบเรื่องราวนั้นจริงๆคือเพื่อนตายแล้วแกรอดจริงๆเพราะเขายิงกันจริงๆคือบางอย่างมันไม่สามารถอธิบายโดยเฉพาะบางเรื่องเลยนะถ้าเรามองโลกตามความจริงโดยที่มันปราศจากความเห็นมันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดกันเข้าใจความหมายไหมเรามองดูโลก
โดยที่เราทำลายความเห็นตัวเองออกนั่นแหละเราจะเห็นความจริงที่เราไม่ต้องอธิบายอะไรนะมันก็ไม่มีเรื่องแหละแต่ปัญหาคือมันมีเรื่องก็คือมีความเห็นนี่แหละเวลาที่เรามีความเห็นมันก็เลยมีเรื่องอยู่ตลอดเวลาเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถมองโลกได้ด้วยการทำลายความเห็นของตัวเองออกแล้วก็จะมองเห็นแต่มันไม่มีอะไรเข้าไปใส่ไม่มีคำอธิบายว่านี่คืออะไรนั่นคือมันแค่เห็นเฉยๆนะให้สังเกตดูจุดนี้เนาะถามเรื่องหนึ่งตอบเรื่องหนึ่งเนาะตามคอนเซ็ปต์พระอาจารย์นั่นแหละคุยไม่รู้เรื่อง เนาะโอเคเนาะ มีคำถามนิดหนึ่งคำถามครับน้องอยากจะถามกับพระอาจารย์สิ้นคิดพอดีท่านออกไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวเราถามพระอาจารย์ตะวันก่อนก็ได้ครับ เหรอรอหลวงตาไหม รอหลวงตาครับ โอเค พอเป็นคำถามเกี่ยวกับหลวงตาทั้งสองคำถามครับ โอเคงั้นก็ต้องรอหลวงตานั่นแหละ ครับ ถามรอแล้วก็ตอบไม่รู้เรื่องอีก ครับขอบคุณมากครับ ขอโอกาสพระอาจารย์ตะวันครับ ก็ช่วงนี้ผมขอโอกาสถามนะครับไหนๆเรามาทำความเพียรแล้วก็ฟังธรรมวันนี้นะครับ อยากได้แนวทางที่เพื่อจะไม่นำมาเกิดอีกในชาติปัจจุบันควรจะทำการปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมายถึงว่าหนทางโสดาบันอย่างน้อยเป็นเป้าหมายครับพระอาจารย์ครับ ผู้มีความเพียรไม่ถอยผู้นั้นจะสามารถถึงฝั่งแห่งพระนิพพานเอาเท่านั้นแหละเนาะ สาธุ เอาอย่างนั้นแหละนะผู้มีความเพียรไม่ถอยนะผู้นั้นจะสามารถข้ามฝั่งถึงพระนิพพานได้นะ สาธุมีท่านใดจะถามเพิ่มเติมไหมครับ กราบนมัสการเจ้าค่ะ คือคำถามนี้จะถามแทนคุณแม่ค่ะ คือเมื่อนานมาแล้วคุณแม่เคยไปปฏิบัติธรรมณที่หนึ่งค่ะ เป็นวัด แล้วคุณแม่ได้เล่าให้ฟังว่าได้มีการเปิดดวงตาที่สามแล้วนั่งสมาธิในป่ากับศพอาจารย์ใหญ่ค่ะ แล้วผ่านไปแค่เหมือนคืนนึงวันต่อมาคุณแม่เหมือนได้ยินเสียงแล้วเห็นภาพอะค่ะ เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรจะมาเอาชีวิต แล้วทำให้คุณแม่กลัวแล้วก็ออกจากวัด แล้วปัญหามันส่งผลมาในระยะยาวเจ้าค่ะ คือทุกวันนี้ยังมีเสียงเรื่อยๆจนขนาดถึงต้องได้เข้าไปที่โรงพยาบาลรับยาเจ้าค่ะคุณแม่อยากจะนั่งสมาธิและท่านก็พยายามทำเพราะว่ามีที่บ้านจะมีคุณป้าคุณแม่ชีเจ้าค่ะ ที่แม่ไปอยู่ด้วย แต่คุณแม่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้นาน เพราะว่ามักจะมีเสียงตลอดแล้วก็เหมือนคุณแม่จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีทำผิดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างแล้วท่านก็จะทุกข์มากเจ้าค่ะ ช่วยชี้แนะนำทางให้คุณแม่หนูหน่อยได้ไหมเจ้าคะ มีหลายคนมีอาการแบบนี้ ปฏิบัติดี อยากจะปฏิบัติดี อยากจะทำความเพียรนะเป็นคนดีไม่มีพิษไม่มีภัยนะปฏิบัติไปประเดี๋ยวมาสุดท้ายหลอน
จุดนี้เป็นจุดที่อันตรายมากเลยหนึ่งเกิดขึ้นจากขาดครูบาอาจารย์สองเกิดขึ้นจากการประมาทครูบาอาจารย์มันติดกรรมเรียกว่าติดกรรมเราไม่รู้จักครูบาอาจารย์เราปฏิบัติธรรมไปโดยด้วยความไม่รู้เนี่ยมันจะเสริมความวิเศษภายในตัวเวลาที่เราได้ศึกษาธรรมะเนี่ยเป็นของวิเศษคนที่ศึกษาแล้วก็จะรู้สึกว่ามันพิเศษมันก็จะเกิดเป็นความสำคัญในความรู้ของตัวเองเกิดเป็นความประมาทขึ้นมาได้อันนี้เราพูดโดยรวมนะไม่ได้หมายถึงแม่นะทีนี้เวลาที่คนมีอาการอย่างเนี้ยเรียกว่าติดกรรมวิบากกรรมวิบากที่เราไปประมาทครูบาอาจารย์ประมาทผู้ที่ทรงปฏิบัติที่เกื้อกูลประโยชน์อะไรพวกนี้เราไม่ควรประมาทใครเลยแม้มันจะเป็นผลแบบเวลาที่มันเป็นมันจะเป็นของมันและหาทางออกไม่ได้ทีนี้มันจะแก้ไขได้ยังไงหรอเขาเรียกว่าฝึกภาวนาก็ไม่ได้นะยิ่งภาวนาก็จะไปใหญ่เลยใช่เจ้าค่ะ บางคนนี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยบางคนนี่ได้แค่หาข้าวหาน้ำให้กินบางคนเข้าไปช่วยก็โดนทำร้ายอีกแบบนี้ก็มีที่ทำได้ก็คือบรรเทาจนกว่าวาระกรรมของเขาจะมีจิตสำนึกขึ้นมาพอเขาระลึกได้การขอขมากรรมก็เป็นจุดเริ่มต้นของจิตสำนึกของความรู้สึกตัวคือคนเรามันจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้เนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งเรียกว่าเราเรียกสิ่งนี้ว่าคือจิตสำนึกจิตสำนึกนี่มันจะเกิดขึ้นมาเฉพาะกับคนที่เริ่มมีความรู้สึกตัวและเห็นโทษของความหลงในกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเราเชื่อว่าอะไรจะเกื้อกูลความสุขมันก็จะรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นโทษมันขังเรามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยจิตสำนึกนี่จะช่วยเกื้อกูลให้เรารองรับกับธรรมะที่ละเอียดขึ้นไปจากที่มันมีจิตสำนึกมันก็จะเริ่มมองหาที่พึ่งแล้วว่าใจที่มันอยากพอมันถูกกั้นด้วยกรรมวิบากมันสุดวิสัยที่จะช่วยเหลือกันเพราะว่าจิตสำนึกของแต่ละคนมันไม่ได้เกิดถึงบอกว่าบางคนเราสามารถช่วยได้บางคนก็ช่วยไม่ได้สุดวิสัยแต่ตัวเองนี่แหละเนอะไหมแต่ตัวเองนี่แหละจะต้องพึ่งตัวเองเหมือนเขาถามเรื่องคุณใสลมเพลมพัดเมื่อกี้นี้คนที่จะช่วยได้ก็คือตัวเองต้องเรียนรู้ในการฝึกสติในการคุ้มครองอินทรีย์ตัวเองเพราะคนที่ไม่มีกำลังสติในการคุ้มครองตัวเองมันก็จะเศร้าหมองไปแล้วก็หลงไปตามเรื่องราวต่างๆขอถามอนุญาตถามต่อนะคะ คุณแม่เคยบอกว่ากรรมที่คุณแม่เคยคิดประมาทลบหลู่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะกรรมเนี้ยมันจะส่งผลไปถึงลูกถึงหลาน เป็นจริงไหมเจ้าค่ะไม่เฉพาะคนที่เป็นบางคนไม่ได้มีจิตใจแบบนั้นประมาทครูบาอาจารย์คนที่ประมาทครูบาอาจารย์ก็จะมืดไปเองทำไมคนส่วนใหญ่ถึงหาทางออกจากสังสารวัฏไม่ได้รู้ไหมเพราะมันมืดก็คือมันไม่รู้อย่าว่าแต่หาทางออกจากสังสารวัฏเลยแค่จะดำรงชีพอยู่จะทำหน้าที่การงานให้มันพอมองเห็นช่องทางในการเอาตลอดเนี่ยมันยังมืดเลยนะจะมองเห็นเรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเนี่ยยังเป็นของแบบของมืดจะมองเห็นบุญเห็นบาปเนี่ยก็ยากนะไม่ใช่ว่าจะเห็นกันโดยง่ายท่านถึงบอกว่าเขาโคเห็นไหมขนโคกับเขาโคนี่มีปริมาณที่แตกต่างกันมากนะถึงบอกว่าของใครของมันนะมันจะไม่ไปด้วยกันแต่คนที่มีนิสัยวาสนาเขาก็จะมันจะเป็นไปด้วยกันรู้ไหมว่าเวลาที่เกิดเล่าตอนเกิดให้ฟังเวลาที่คนจะเกิดเนี่ยเอาตอนตายก่อนแล้วกันเนาะเวลาที่คนจะตายมันต่อกันก่อนที่คนจะตายเนี่ยลมมันจะหายไปก่อนพอลมหายปุ๊บไฟก็จะดับตัวก็จะแข็งน้ำก็จะไม่สามารถประคองอยู่ได้ธาตุก็จะพังลงร่างกายก็จะพังลงธาตุ
ส่วนตัวที่จะไปเกิดเนี่ยคือความรู้เนี่ย มันจะดิ้นรนหาที่เกิดเรียกว่าสัมภเวสีคือมันจะดิ้นรนมาก มันจะรู้เลยว่า คู่ต่อสู้นี่เยอะมากมันจะดิ้นรนไปเข้าหลุมอะไรสักอย่างหนึ่งจุดที่ปฏิสนธิแล้วในขณะที่มันยื้อแย่งกันอยู่เนี่ยมันจะรู้ว่าโอ้โหมันแข่งขันกันมากเหมือนยิ่งกว่าสอบเอ็นทรานอีกนะพอไปถึงนี้ปุ๊บคุณสมบัติไม่ได้ไปไม่ได้แต่มันจะดิ้นรนด้วยความกลัวที่จะหาที่พึ่งด้วยการแสวงที่เกิดการแข่งขันนี่สูงมากโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาได้เป็นคนที่มีความบริบูรณ์เนี่ยน้อยมากแต่ละคนเนี่ยแข่งขันกันสูงมากเลยแล้วมันมืดไปหมดนะแต่มันจะเห็นแค่แสงเหมือนช่องเดียวเนี่ยหลุมเนี่ยแล้วมันก็ต้องแข่งขันฝ่าฟันกันจุดนี้ยิ่งกว่าสอบเอ็นทรานอีกนะถ้าเราไม่มีสมบัติที่สั่งสมไว้ชอบแล้วคุณสมบัติไม่ได้มันก็จะถูกปัดตกไปอีกเกียรติหนึ่งนะขั้นพระราชาไม่ผ่านไปทางนั้นขั้นไม่ผ่านไปทางนู้นไต่ลงไปพิการพอไหวพิการพอไหวเป็นคนพิการแล้วเป็นคนยากจนคนแค่พอไหวมันแล้วแต่กำลังบารมีแต่ถ้าคนมีกำลังบารมีนี่มันจะเป็นเหมือนลำแสงสว่างที่เขามาเชิญเลยคือทางมันจะเปิดโล่งเลยเป็นลำแสงเลยเหมือนดาวตกไปเลยอันนี้คือการตายและการจุติท่านบอกว่าจัตุปปาตยานการจุติเกิดของสรรพสัตว์ย่อมหมุนไปตามสมบัติแห่งตัวเองแห่งกรรมของตนเองใครมีสิ่งไหนเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นคนที่มีความทุกข์ก็แสดงความทุกข์คนที่มีความสุขก็แสดงความสุขทำไมคนทุกคนนี้ถึงกระทบกระเทียบทำไมคนถึงส่อเสียดทำไมคนถึงโอ้อวดทำไมคนถึงพูดประทุษร้ายให้คนอื่นทำไมชอบนินทาเพราะสั่งสมความทุกข์มานานแสนนานไม่สามารถระบายความทุกข์ได้วิธีที่ทำได้ที่สุดก็คือพูดระบายสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจออกมาเพราะใจมันทุกข์นั่นเองคือมันมีเหตุของมันนะอันนี้คือใครมีสิ่งไหนเขาย่อมแสดงสิ่งนั้นตามสมบัติของใจตนนะมันแย่งมันให้กันไม่ได้กรรมใครกรรมมันอยากได้อะไรก็ทำเอานั่นตู้เย็นนะครูบาอาจารย์สอนไปเข้าวัดตอนเย็นกินอะไรมาหรือยังคนยังไม่รู้จักศีลธรรมไม่รู้จักอะไรยังเลยครับนะตู้เย็นอยู่ตรงนั้นนะโรงครัวนั่นแหละตู้เย็นอันนั้นบุญอันนั้นบาปอยากได้อะไรก็ทำเอาตามสบายแล้วท่านก็กลับกุฏิไปนอนก็แล้วแต่จิตสำนึกของคนแหละท่านสอนแค่นั้นจริงๆนะสาธุเจ้าค่ะขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ช่วยชี้นำค่ะเดี๋ยวคุณแม่คงจะเปิดดูคลิปอยู่เพราะคุณแม่ก็ติดตามทุกวันเจ้าค่ะบางทีมันต้องใช้เวลาเรื่องกรรมวิบากแล้วก็เรียนรู้ด้วยจิตสำนึกนะสวดมนต์ไหว้พระขอขมากรรมเดินจงกรมหรือว่าไปช่วยงานก่อนถ้าเราปฏิบัติไม่ได้นะไปช่วยงานรับใช้ครูบาอาจารย์กวาดศาลาขัดห้องน้ำอะไรไปอย่างนั้นก็จะช่วยขี้คายนะกรรมวิบากได้คือใจที่มันเสียสละทางที่มันจะพ้นได้ก็ประกอบไปด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาใช่ไหมเมื่อภาวนาเรายังมันไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้นะว่ายังไม่ได้แล้วก็อาศัยกรรมที่เสียสละทำเสียสละรับใช้ครูบาอาจารย์รับใช้สังคมมันหนักมากเลยใช่ไหมเจ้าคะเพราะว่าคุณแม่เคยไปอยู่วัดป่าบ้านใหม่เจ้าค่ะไปอยู่น่าจะหลายเดือนเพราะว่าคุณแม่ชีไปจำวัดอยู่ที่นั่นคุณแม่ก็ช่วยงานวัดเจ้าค่ะแ
แต่เหมือนมันคุณแม่บอกว่ามีเหตุอยู่ยาก ได้ยินเสียงเกิดความกลัว ในความคิดของตัวเองในเสียงเจ้ากรรมนายเวรประมาณเนี้ยเจ้าค่ะ ก็เลยทุกข์มากตอนนี้คุณแม่ทุกข์มากแล้วเหมือนเศร้าตลอดเวลาหาความสุขยากมากเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวก็ฝึกเจริญสติไปด้วยงานไปก่อน เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มไหมไม่มีคำถามเราจะไปแล้วนะ เนาะวันนี้เอาเท่านี้แล้วกันเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทิน